Solomon was the son of King David ซาโลมอนเป็นบุตรของกษัตริย์ดาวิด and had grown to become a great king himself. และได้เติบโตขึ้นเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ด้วยตนเอง Solomon was a very wise king ซาโลมอนเป็นกษัตริย์ที่ฉลาดมาก and he did many great things. และเขาทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมาย But the greatest work of Solomon's reign แต่ผลงานที่ใหญ่ที่สุดในสมัยของซาโลมอน was the building of the house of God, เป็นอาคารพระนิเวศของพระเจ้า which was called the temple. ซึ่งถูกเรียกว่าพระวิหาร Solomon planned it very carefully ซาโลมอนวางแผนอย่างรอบคอบ because building the temple was very important work. เนื่องจากการสร้างพระวิหารเป็นงานที่สำคัญมาก It mattered a lot to Solomon. และมีความสำคัญมากต่อซาโลมอน That's because his father, King David, นั่นเป็นเพราะกษัตริย์ดาวิดพ่อของเขา had prepared to build the temple ได้เตรียมที่จะสร้างพระวิหาร by gathering lots of gold, silver, stone, and cedar. ได้รวบรวมทองคำเงิน หิน และต้นสีดาจำนวนมาก Solomon knew how much the temple mattered to his dad, ซาโลมอนรู้ว่าพระวิหารมีความสำคัญกับพ่อของเขามากเพียงใด and he knew how much it mattered to God. และเขารู้ว่าสิ่งนี้มีความสำคัญต่อพระเจ้ามากเพียงใด So building the temple mattered to Solomon very much. ดังนั้นการสร้างพระวิหารจึงมีความสำคัญต่อซาโลมอนมาก He took great care to make sure everything was just right. เขาดูแลอย่างดีเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้อง The temple stood on Mount Moriah, วิหารตั้งอยู่บนภูเขาโมริยา which is the same place Abraham took his son Isaac to be sacrificed. เป็นสถานที่เดียวกับที่อับราฮัมนำอิสอัคบุตรชายของเขาไปเป็นเครื่องบูชา It was also the place King David built an altar, นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่กษัตริย์ดาวิดสร้างแท่นบูชาด้วย and God appeared to him. และพระเจ้าปรากฏแก่เขา It was a very important place, มันเป็นสถานที่ที่สำคัญมาก designed for a very important task, ถูกออกแบบมาสำหรับงานที่สำคัญมาก building God's house. การสร้างวิหารของพระเจ้า Cedar for the roof was brought from faraway lands, ไม้ซีด้าสำหรับมุงหลังคาถูกนำมาจากดินแดนห่างไกล and all the stones for building the temple และหินทั้งหมดสำหรับสร้างพระวิหาร were chiseled and shaped to fit together ถูกสกัดและมีรูปร่างและพอดีกัน before they were brought to Mount Moriah. ก่อนที่จะนำไปที่ภูเขาโมริยา All the beams for the roof และคานทั้งหมดสำหรับหลังคา and all the cedar pillars และเสาทั้งหมดทำจากต้นสีดา were carved and made to join each other. ถูกแกะสลักทำขึ้นเพื่อเชื่อมต่อกัน This was so that as the walls arose, ทำเช่นนี้เพราะเมื่อกำแพงกำลังสร้างขึ้น no sounds of hammers or chisels were heard. จะไม่ได้ยินเสียงค้อนหรือสิว God's house was built quietly. วิหารของพระเจ้าถูกสร้างขึ้นอย่างเงียบ Because building God's temple was so important to Solomon, ๆ เนื่องจากการสร้างพระวิหารของพระเจ้ามีความสำคัญต่อซาโลมอนมาก he used the finest materials to build it. เขาใช้วัตถุที่ดีที่สุดในการสร้างมัน The walls were covered with pure gold. ผนังถูกปิดด้วยทองคำบริสุทธิ์ Nothing was too good for God's house. ไม่มีอะไรที่ดีเกินไปสำหรับพระนิเวศของพระเจ้า It took King Solomon and his men 7 years to build the temple. กษัตริย์ซาโลมอนและคนของเขาใช้เวลา 7 ปีในการสร้างพระวิหาร But at last it was finished. แต่สุดท้ายก็เสร็จสิ้น When it was done, เมื่อเสร็จแล้ว Solomon brought all the things his dad had gathered to the temple. ซาโลมอนนำสิ่งของทั้งหมดที่พ่อเขารวบรวมมาไว้ที่พระวิหาร The gold, the silver, and other important items. ทองคำเงินและสิ่งของสำคัญอื่น Then he had the Ark of the Covenant brought to the temple. ๆ แล้วเขาก็นำหีบพันธสัญญามาที่พระวิหารด้วย There it would sit in a place of honor, หีบพันธสัญญานี้อยู่ในสถานที่ที่มีเกียรติ in the house of God. ในพระวิหารของพระเจ้า Finally, Solomon held a great service to let the people know that the temple was ready. ในที่สุดซาโลมอนก็จัดการนมัสการที่ดีเยี่ยม เพื่อให้ประชาชนรู้ว่าพระวิหารพร้อมแล้ว Solomon's greatest work was complete. งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซาโลมอนเสร็จสมบูรณ์แล้ว He cared about the house of God, เขาห่วงใยพระนิเวศของพระเจ้า and he cared about worship. และเขาห่วงใยกับการนมัสการ So God used Solomon to build his temple, ดังนั้นพระเจ้าจึงใช้ซาโลมอนสร้างพระวิหารของพระองค์ where people could worship the one true God. ที่ซึ่งผู้คนสามารถมานมัสการพระเจ้าที่แท้องค์เดียว